ระคายเคืองแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามให้น้องโบด้วยนะคะกดตรงนี้ค่ะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่และน้องโบเราก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะซึ่งคุณแม่เชื่อว่าเหมาะสำหรับน้องๆนะคะหรือว่าคุณแม่บางท่านที่ต้องการความอ่อนโยนให้กับลูกๆของเรานะคะเหมาะสำหรับผิวเบาบางนะคะหรือว่าผิวแพ้ง่ายคุณแม่ก็มองหาสิ่งอะไรที่ดีให้กับลูกอยู่แล้วนะคะซึ่งวันนี้การรีวิวไม่ใช่เป็นครีมบำรุงผิวหรือว่าครีมอะไรที่ไหนนะคะแต่เป็นค่ะก็คือเป็นฝักบัวที่ชื่อว่าโซนสโตนนิวเพียเรนะคะก็คือเป็นฝักบัวซึ่งมีแรงดันน้ำสูงนะคะแล้วก็ประสิทธิภาพของเขานะคะมีประสิทธิภาพพิเศษด้วยการถึง5ข้อด้วยกันเลยนะคะข้อที่1นะคะก็คือเพิ่มแรงดันน้ำได้สูงสุดถึง 200% นะคะเราจะสังเกตว่าจะมีรูกระจายน้ำนะคะทั้งหมดประมาณ250รูด้วยกันค่ะซึ่งขนาดของรูน่ะจะเล็กมากนะคะก็คือประมาณ 0.5 มิลลิเมตรนะคะซึ่งทำให้เพิ่มแรงดันน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะจะต่างกับฝักบัวธรรมดานะคะก็คือฝักบัวทั่วไปของเราที่ใช้อยู่นะคะก็คือมีรูที่กว้างกว่าแล้วก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน50รูนะคะภาพที่เรารดน้ำต้นไม้นะคะก็คือสายยางถ้าสายยางรูใหญ่ๆค่ะการที่น้ำมันจะไหลผ่านมันก็คือเหมือนไหลได้ไม่แรงนะคะแต่ถ้าเราบีบหัวสายยางไปนะคะน้ำมันก็จะพุ่งได้แรงแล้วก็ไกลกว่านะคะก็เหมือนกันตรงนี้ก็จะใช้หลักทฤษฎีเดียวกันนะคะก็คือใช้เป็นรูที่เล็กมากนะคะเพิ่มแรงดันน้ำได้ไกลนะคะแล้วก็ผิวสัมผัสของน้ำนะคะก็จะนุ่มนะคะแล้วก็อ่อนละมุนค่ะเหมาะสำหรับผิวของลูกน้อยแน่นอนค่ะสำหรับประสิทธิภาพข้อที่2นะคะก็คือจะมีตัวที่กรองนะคะกรองสนิมแล้วก็คราบหินปูนนะคะทำให้น้ำที่ออกมาจากฝักบัวตรงนี้นะคะใสสะอาดนะคะเหมือนกับว่าเราอาบน้ำจากเครื่องกรองเลยทีเดียวค่ะสำหรับประสิทธิภาพข้อที่3นะคะก็คือว่าปรับโมเลกุลให้มีขนาดเล็กให้น้ำที่เราอาบนะคะนุ่มแล้วก็อาบสบายน่าสัมผัสค่ะนะคะเพราะว่าสังเกตนะคะว่าเราจะมีแร่นะคะมีหินอยู่ข้างในนะคะหินตรงนี้จะมีสีขาวและสีดำหินสีขาวนะคะก็คือเป็นแร่แคลเซียมสีขาวนะคะโดยหินตัวนี้นะคะจะช่วยกำจัดคลอรีนและแบคทีเรียที่มากับน้ำนะคะซึ่งตัวคลอรีนแล้วก็แบคทีเรียนี้จะไปทำลายผิวและก็เส้นผมนะคะพร้อมกับการที่ช่วยลดรังแคและก็กลิ่นตัวได้อีกด้วยค่ะแล้วก็สำหรับหินสีดำค่ะหินตัวนี้จะช่วยปรับโมเลกุลของน้ำให้เล็กลงค่ะแล้วก็ทำให้เวลาที่เราอาบนะคะสบายทำให้ผิวและผมของเรานะคะดูดซึมแร่ธาตุได้ดีด้วยค่ะสำหรับประสิทธิภาพข้อที่4นะคะก็คือการประหยัดน้ำได้สูงสุดถึง 25-50% เลยทีเดียวค่ะแล้วก็ประสิทธิภาพข้อที่5นะคะก็คือไอออนประจุลบให้เป็นน้ำแร่นะคะก็คือเวลาที่เราอาบมานะคะก็เหมือนกับเราอาบจากน้ำกรองนะคะเครื่องกรองน้ำแร่เลยนะคะทำให้ผิวของเด็กที่บอบบางนะคะไม่ระคายเคืองนะคะลดอาการเกิดผดผื่นได้เลยค่ะในห้องน้ำของแม่อ้อยแล้วนะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นฝักบัวเดิมนะคะก่อนที่แม่อ้อยจะเปลี่ยนมาใช้โซนสโตนเพียวเรนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นตัวเดิมค่ะแรงดันน้ำนี่นะคะประมาณนี้นี่คือเร่งน้ำสุดแล้วนะคะนี่ค่ะตัวเดิมนะคะแล้วเดี๋ยวแม่เอาติดก่อนนะคะนี่เป็นการสาธิตฝักบัวทั่วไปนะคะที่เราใช้กันนะคะทั่วไปค่ะแม่เอาออกก่อนนะคะเอาออกแบบนี้เหรอคะเอาออกก่อนนะคะง่ายมากเลยค่ะวิธีการติดตั้งค่ะตรงนี้ก็แกะอย่างที่แม่แนะนำนะคะแกะฝาออกมาค่ะแล้วก็ไปใส่ยางแล้วก็หมุนใส่น้องโมอย่าเพิ่งค่ะเดี๋ยวน้ำมันจะไหลลงกล้องค่ะ
ค่ะ อันนี้เปิดเบามากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะเปิดแรงนะเห็นไหมค่ะน้ำจะไหลแรงมากค่ะ แล้วก็โมเลกุลจะเป็นโมเลกุลที่เล็กลงค่ะ ก็คือจะเหมาะสำหรับผิวลูกของเราเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูโบนะคะ คุณแม่จะสระผมให้น้องโบนะคะ นี่ค่ะผมก็จะนิ่มนะคะ จากสังเกตได้เลยนะคะว่าสายน้ำที่ไหลออกมานะคะแรงแล้วก็มีเป็นสายเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะใช้ยาสระผมนะคะของน้องโบสระผมให้น้องโบเลยค่ะมา น้องบอกไม่ยอมเปิด นี่ค่ะ จะปรับเปลี่ยนเป็นโมเลกุลที่เล็กลง นุ่มไม่ระคายเคืองต่อผิวเด็กเลยค่ะน้องโบหงายไงคะเดี๋ยวคุณแม่นั่งนี่ค่ะ ขอผมนุ่มยืดหอมหวาน ชอบไหมคะน้องโบ ชาวค่ะ ชอบมากเลยนะคะ แล้วไม่ระคายเคืองแล้วก็น้ำที่สัมผัสนะคะ นุ่มอ่อนละมุนมากเลยค่ะ แล้วก็กั้นหายใจ ก็หายใจเอาเลยดิโอเคล้างหน้า ว้าว โอเคไหมโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่ปิดน้ำแล้วนี่นะคะน้องโบก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่าสบายตัวมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นการสาธิตการใช้งานนะคะแล้วก็คุณสมบัติไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลายท่านอาจจะยังสงสัยว่าถ้าหาซื้อนะคะราคาเท่าไหร่นะคะราคา980 บาทค่ะซึ่งหาซื้อได้ที่ไหนก็อยู่ที่เว็บไซต์ของเขาเลยค่ะ zonestone.com ค่ะและเดี๋ยวแม่จะเขียนลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ลองเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะที่หน้าเว็บเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะแล้วก็สนใจชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามให้กับน้องโบและคุณแม่ด้วยนะคะยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้เราต้องบอกว่าสวัสดีค่ะ